ในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะได้เห็นภาพ3ภาพนี้นะครับทางสื่อสังคมออนไลน์ที่มีการบรรยายนะครับว่าเป็นพายุนะครับซุปเปอร์ไต้ฝุ่นฮากิบิสที่เตรียมที่จะเข้าไปพัดถล่มที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงของวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นี้นะครับแต่ว่าแท้จริงแล้วครับภาพทั้ง3ภาพนะครับที่คุณผู้ชมอาจจะเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ก็คือพายุไต้ฝุ่นจ่ามีครับที่เคยพัดถล่มแถวไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่นไปเมื่อปลายเดือนกันยายนต่อเนื่องต้นเดือนตุลาคมปีที่แล้วนู่นครับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้คนญี่ปุ่นนะครับเสียชีวิตไป2คนแล้วก็บาดเจ็บประมาณ150คนส่วนเรื่องของการคมนาคมบริเวณตอนกลางตอนตะวันออกแล้วก็ตะวันตกของญี่ปุ่นนั้นต้องหยุดชะงักนะครับแล้วก็มีการยกเลิกเที่ยวบินนับ 1,000 เที่ยวเลยทีเดียวครับและถ้าไปดูนะครับภาพของดาวเทียมอินฟราเรดจากดาวเทียมฮิมาวาริครับก็จะเห็นว่าตอนนี้พายุนั้นใกล้ประเทศญี่ปุ่นเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับก็มีรายงานว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของพายุลูกนี้กว้างถึงประมาณสัก 2,000 กิโลเมตรครับเป็นพายุลูกที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือว่าในประวัติศาสตร์ครับแต่จริงๆแล้วมีพายุที่ใหญ่กว่านั้นอีกครับโดยเจ้าของสถิติพายุที่มีขนาดใหญ่ที่สุดก็คือพายุไต้ฝุ่นทิปครับทางตะวันตกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับพายุลูกนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อปี 2522 ครับพายุลูกนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 2,200 กิโลเมตรครับถามว่าใหญ่แค่ไหนครับองค์การบริหารสมุทรศาสตร์และบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือว่าโนอาครับได้เอาพายุครับไปเปรียบเทียบกับประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าประมาณครึ่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับถูกพายุนี้คลุมนั่นเองนะครับดังนั้นพายุไต้ฝุ่นฮากิบิสนั้นจึงไม่ใช่พายุที่ใหญ่มากที่สุดในประวัติศาสตร์แต่ว่าเป็นพายุทิปนั่นเองนะครับแม้ว่าจะไม่ใหญ่ที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าไปพูดถึงความรุนแรงก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบปีนี้เหมือนกันโดยข้อมูลขององค์การความเสี่ยงพายุโซนร้อนก็ระบุนะครับว่าพายุลูกนี้ครับเคยเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 5 มาก่อนครับจากนั้นก็มีการอ่อนกำลังลงเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 4 หรือที่เห็นเป็นสีแดงๆนี้นะครับและก็คาดว่าเมื่อเคลื่อนเข้าใกล้ประเทศญี่ปุ่นก็จะอ่อนกำลังลงอีกนะครับเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 3 และเมื่อขึ้นฝั่งนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 1 นะครับโดยจะเคลื่อนผ่านประเทศญี่ปุ่นในช่วงของวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับสื่อของประเทศญี่ปุ่นอย่าง NHK เองก็มีการคาดการณ์นะครับว่าพายุไต้ฝุ่นฮากิบิสนั้นจะทำให้มีฝนตกหนักมากในหลายพื้นที่ในช่วงเช้าวันศุกร์ไปจนถึงเช้าวันอาทิตย์นะครับโดยเฉพาะแถวบริเวณของนาโกย่านะครับคาดว่าจะมีปริมาณฝนในช่วง2วัน 1,000 มิลลิเมตรครับส่วนที่บริเวณแถวของโตเกียวนะครับ700 มิลลิเมตรนะครับแถวเซนไดนะครับก็อยู่ที่400นะครับแล้วก็แถวของโอซาก้าอยู่ที่600นะครับรวมถึงซัปโปโรเนี่ยก็ประมาณสัก100มิลลิเมตรนะครับก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้นะครับในพื้นที่ที่มีปริมาณฝนเยอะๆอย่างแถวนาโกย่าแล้วก็โตเกียวเนี่ยนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์นะครับว่าความเร็วลมสูงสุดในช่วงของวันเสาร์บางพื้นที่อาจจะเร็วถึง216กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ตอนนี้คนญี่ปุ่นก็เตรียมตัวรับมือกับพายุแล้วนั่นเองนะครับนอกจากนี้ครับทางด้านสำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นเขามีการแถลงออกมาในวันนี้เหมือนกันนะครับว่าพายุไต้ฝุ่นลูกนี้ครับอาจจะทำให้มีปริมาณฝนนะครับเท่ากับพายุไต้ฝุ่นคาโนกาวะที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 1958 ครับที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตและก็สูญหาย 1,200 คนในเมืองชิซูโอกะแล้วก็ภูมิภาคคันโตของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คาดว่าพายุลูกที่กำลังจะเข้าไปที่ญี่ปุ่นน่าจะทำให้มีลมแรงแล้วก็คลื่นพายุซัดฝั่งน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำได้นะครับอันนี้ก็เป็นการเตือนของทางการญี่ปุ่นนะครับซึ่งตอนนี้สื่อต่างๆของญี่ปุ่นเองก็มีการประกาศเตือนแล้วก็มีการคาดการณ์ถึงพื้นที่ว่าพื้นที่ไหนจะน้ำท่วมเท่าไหร่เอาออกมาเป็นข้อมูลให้ประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่ะขอบคุณคุณวิริศค่ะ